แล้วยกใหญ่เคยไปไหมแต่ยกใหญ่น้ำลงน้ำยกลงแม่น้ำไม่กรองเลยแม่น้ำไปต้องเดินข้ามสะพานกระดิ่งไปฝั่งนี้เห็นป่ะดีนะมันทำน้ำเป็นบันไดเลยลูกกลัวมันขึ้นไปแล้วนั่งกระตุกถลายเฮ้ยรอ3 รอบกางเกงขาดถูกกระแทกหมดหินปูน